สวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับวิธีใช้งานเครื่องชงกาแฟดูเชสแบบปั๊ม15บาร์อย่างง่ายนะครับเป็นเครื่องชงกาแฟที่ผมซื้อมาใช้เองหลังจากที่เครื่องเก่าใช้งานได้ไม่ปกตินะครับตัวนี้เป็นเครื่องที่ออกแบบมาให้เป็นเครื่องชงกาแฟแบบปั๊มนะครับผมรู้สึกว่าออกแบบมาได้สวยดีมีปุ่มมีไฟแล้วก็มีก้านโยกสำหรับเปลี่ยนโหมดแล้วก็ในส่วนด้านข้างจะมีที่ตีฟองนม มีส่วนประกอบด้านล่างที่สามารถแยกชิ้นกันได้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับมีตะแกรงแล้วก็มีแผ่นรองน้ำกาแฟเนี่ยนะครับค่อนข้างดูดีเลยนะแบ่งเป็นชิ้นส่วนต่างๆสามารถที่จะล้างทำความสะอาดได้ง่ายดีนะครับสำหรับด้านข้างก็จะมีคำแนะนำในการใช้งานนะครับแล้วก็ด้านหลังจะมีแท้งน้ำนะครับ เป็นแบบปั๊มจะมีแท้งน้ำแบบนี้ดูดน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าเททุกครั้งผมรู้สึกชอบตรงนี้แหละที่เราสามารถใส่น้ำลงไปด้านบนแบบนี้กรณีที่น้ำหมดก็เทเติมลงไปได้เรื่อยๆนะครับถังพักน้ำตรงนี้ก็สบายดีนะครับไม่จำเป็นต้องเททุกครั้งเติมทุกครั้งเหมือนแบบที่ใช้แรงดันไอน้ำนะครับด้านบนก็เป็นพื้นเรียบๆนะครับสามารถวางอะไรก็ได้ค่อนข้างจะสวยดี แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่ดูมือผมนะ ผมจับวางให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ สามารถที่จะประหยัดพื้นที่ได้ ยกไปยกมาง่ายนะครับ ก็มาเริ่มต้นใช้งานง่ายๆกันนะครับ อันดับแรกให้คุณเตรียมด้านหลังก่อนเลยนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นที่ใส่น้ำนะสำหรับเครื่องนี้ข้อดีมากๆเลยก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องเทน้ำออกทุกครั้งเวลาที่เราทำแล้วก็ล้างเหมือนรุ่นก่อนๆที่ผมรีวิวไปนะครับสำหรับตัวนี้คุณแค่เสียบตัวแท้งน้ำลงไปด้านหลังก็ใส่น้ำไว้แบบนี้นะครับคุณสามารถทำได้เรื่อยๆแล้วก็เติมในการเติมก็แค่เปิดฝาแล้วก็เติมลงไปเทลงไปตรงนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะถ้าเกิดในการใช้งานตอนแรกนะครับเขาจะมีจุกสีส้มนี้อยู่ด้านล่างตรงนี้นะให้คุณถอดออกด้วยถ้าเกิดคุณไม่ถอดออกจะไม่สามารถที่จะทำกาแฟได้เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นจุกอุดไม่ให้น้ำไหลนะครับคุณจะต้องถอดจุกออกแล้วก็เสียบเข้าไปสำหรับตัวนี้ถอดได้นะครับตัวนี้จะมีเหมือนเป็นสลักสปริงนะครับให้น้ำไม่ไหลนะแต่ก็จะมีหยดเล็กน้อยหลังจากนั้นถ้าเกิดคุณทำความสะอาดคุณก็ทำเสร็จแล้วก็เอามาใส่แบบนี้นะครับใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็ปิดให้เรียบร้อยมาดูด้านหน้าครับในการใช้งานด้านหน้าก็แสนจะง่ายมากๆนะครับสายไฟที่ให้มาจะเป็นปลั๊ก3ขาแบบนี้แต่เป็นหัวกลมนะครับขากลมนะเสร็จแล้วบริเวณนี้จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็ปุ่มเลือกโหมดจะมีโหมดทำกาแฟแล้วก็โหมดทำฟองนมนะครับมีปุ่มอยู่3ด้านตรงกลางคือปิดนะครับด้านซ้ายทำกาแฟด้านขวาทำฟองนมง่ายๆเท่านี้แล้วก็มีการล็อกตัวนี้เป็นการบอกว่าในการที่จะใส่ก้านชงกาแฟนะครับให้คุณใส่จากซ้ายแล้วก็ดันมาตรงกลางตรงนี้นะครับบริเวณนี้คือเขาบอก insert นะครับแล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆนะการทำกาแฟแล้วก็มีที่ตักนะครับแล้วก็มีถ้วยกาแฟ2ช็อตแล้วก็ถ้วยกาแฟ1ช็อต1ช็อตมันน้อยไปครับปกติผมใช้2ช็อตนะครับเท่านี้สำหรับในการใส่นะครับเวลาใส่ก็ใส่ลงไปให้เข้าล็อกนะครับลองดูนิดนึงโอเคเข้าล็อกแล้วหมุนนิดหน่อยนะครับถ้าหมุนแล้วเนี่ยเขาจะไม่ออกแบบนี้นะครับช่วยได้นะแต่ก็จะมีก้านแบบนี้มาให้ด้วยนิดหน่อยนี่นะครับเพื่อที่จะบีบให้มันชัวร์แน่นอนว่าไม่หลุดแน่ๆนะครับแบบนี้นะประมาณนี้ส่วนถ้วยไม่มีให้นะครับเราจะต้องใช้แก้วของเราเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งตัวนี้เป็นฟองนมนะครับลองทำดูได้ผมขอไม่อธิบายในการใช้งานนะครับให้คุณเปิดโอเคนี่นะครับเขาจะพร้อมปรับอะไรเล็กน้อยนะครับโอเคนะตรงนี้กดให้แน่นสังเกตดูตรงนี้นะครับมันจะต้องระนาบเท่ากันเมื่อสักครู่ผมกดไม่แน่นแล้วก็ถัดมาปุ่มตัวนี้อยู่ในสถานะทำกาแฟด้านซ้ายรอจนไฟเขียวค่อยเริ่มทำนะครับส่วนไฟสตรีมจะเป็นสีส้มถ้าเกิดคุณปรับมาด้านนี้ก็จะเป็นสีส้มขึ้นมาค่อยเริ่มทำนะครับผมปรับทำกาแฟนะในการทำกาแฟครั้งแรกของวันนะครับผมแนะนำว่าให้ล้างเครื่องก่อนแล้วก็เวลาที่เราเติมน้ำเข้าไปใหม่ๆนะครับด้านหลังนะถ้าเกิดมีการยกถังออกแนะนำว่าให้ไล่ฟองอากาศก่อนนะครับให้คุณเปิดสถานะทำกาแฟแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่แก้วปกตินะหลังจากนั้นก็กดมาที่ทำกาแฟเปิดเพื่อให้เขาล้างเศษแล้วก็ปรับแรงดันแล้วก็
ไล่อากาศออกนะครับแค่เปิดทิ้งนะเปิดสักพักหนึ่งแล้วก็ปิดโอเคแค่นี้นะครับเสร็จแล้วโอเคก็ได้น้ำเปล่าหลังจากนั้นก็ถอดเพื่อเติมกาแฟครับในการใส่ผงกาแฟผมซื้อผงกาแฟปั่นละเอียดมานะครับวิธีทำกาแฟก็เหมือนทั่วๆไปนะครับขอสาธิตง่ายๆเร็วๆนะครับใส่ถ้วยเข้าไปหลังจากนั้นก็ตักกาแฟมาจนคุณพอใจไฟเขียวมาแล้วนะครับพร้อมแล้วนะการตักกาแฟก็เอาที่คุณพอใจเลยครับปกติที่ผมทำอยู่ที่บ้านก็ประมาณนี้นะครับก็อัดลงไปเนื่องจากว่าแรงดันเขา15 บาร์นะครับก็สามารถที่จะบีบกาแฟออกมาได้สบายๆเขาจะมีบาร์เขียนเอาไว้นะครับตรงนี้นะครับแม็กให้คุณใส่ถึงด้านบนก็ได้หรือไม่ต้องถึงก็ได้นะครับเกือบนิดนึงให้คุณใส่ระยะเกือบเต็มนะแต่ไม่ต้องถึงขีดแม็กก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นกดให้แรงสุดเท่าที่จะแรงได้นะครับไม่ต้องห่วงนะ15 บาร์นี่สุดๆเลยนะครับแล้วก็เอาก้านกาแฟมาใส่แบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็กดมาตรงกลางครับแบบนี้พร้อมครับก็หมุนมาทางด้านซ้ายหลังจากที่ไฟสีเขียวขึ้นแล้วนะครับก็หมุนมาในส่วนที่เป็นเมนูทำกาแฟหลังจากนั้นก็จะได้กาแฟออกมาเป็นแบบนี้นะครับลองสังเกตดูด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะได้น้ำกาแฟออกมาเอาที่คุณพอใจปกติแล้วก็กะเอาครับเขาไม่ได้มีการตวงอะไรพวกนี้นะครับบางคนถ้าชอบน้ำกาแฟเยอะๆก็อาจจะรอนานนิดหน่อยนะครับโอเคได้แล้วครับก็ประมาณนี้ในการชงกาแฟด้วยเครื่องดูเชส CM 3000ก็ไม่ได้ยุ่งยากครับคุณสามารถที่จะซื้อมาติดบ้านได้ง่ายๆผมเองก็ซื้อมาใช้ที่บ้านเช่นเดียวกันก็เลยเอาคลิปวิธีใช้งานสั้นๆมาเผื่อใครที่แกะกล่องใหม่ก็จะได้เห็นว่าเริ่มต้นใช้งานยังไงนะครับหลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็เป็นการทำความสะอาดครับคุณสามารถที่จะเอากาแฟตรงนี้ไปชงดื่มก่อนก็ได้หรือถ้าจะทำความสะอาดเลยก็ให้เอาเศษกาแฟที่อยู่ในก้านตรงนี้ไปเททิ้งครับนี่นะครับปกติถ้าเป็นเครื่องที่แรงดันไม่มากนะครับจะมีเศษน้ำหลงเหลืออยู่นิดหน่อยจริงๆก็ไม่มีปัญหาครับถ้าเกิดเครื่องแรงดันสูงๆเนี่ยตรงนี้จะแห้งกาแฟตรงนี้จะแห้งแต่ตรงนี้ของผมเนี่ยจะมีเศษน้ำหลงเหลืออยู่เล็กน้อยก็ทิ้งไปนะครับหลังจากนั้นเพื่อเป็นการทำความสะอาดเครื่องนะครับให้คุณเอาก้านเปล่านี่แหละมาใส่เข้าไปเช่นเดิมนะครับแบบนี้แล้วก็เอาถ้วยเปล่ามาวางครับเพื่อที่จะทำความสะอาดรอบสุดท้ายก่อนที่จะเก็บเครื่องนะครับเสียงบ่งบอกว่าน้ำหมดครับคุณสามารถเติมน้ำจากฝั่งด้านหน้าได้เลยหลังจากนั้นก็เปิดทำความสะอาดอีกรอบสักพักหนึ่งก็เพียงพอถือว่าเป็นการทำความสะอาดบริเวณก้านชงกาแฟแล้วก็บริเวณที่พ่นไอ้น้ำด้านในนะครับโอเคพอน้ำไหลจอกๆนิ่งๆแล้วก็ถือว่าหมดแล้วนะครับก็เตรียมล้างทั้งหมดหลังจากนั้นก็ถอดออกมาดูเห็นไหมครับจะมีเศษออกมานะเมื่อสักครู่ผมล้างแล้วก็จะมีเศษจากบริเวณเครื่องด้านในออกมาในถ้วยก็มีบริเวณก้านก็มีนะครับถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนเก็บเครื่องหลังจากนั้นก็ปิดสวิตช์ครับก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ครับเข้าสู่โหมดการทำความสะอาดล้างแล้วก็เก็บแล้วนะครับสำหรับการล้างก็ล้างก้านมีล้างบริเวณนี้ก็ยกออกมาทั้งหมดเลยครับล้างแล้วก็เก็บนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครที่อยากได้รายละเอียดวิธีทำกาแฟด้วยเครื่องนี้อย่างละเอียดผมเห็นมีหลายท่านที่ทำไว้ในช่อง YouTube ลองไปดูได้วิธีทำแต่ละเมนูนะครับสำหรับผมก็มาแนะนำวิธีใช้งานเบื้องต้นสั้นๆสำหรับคนที่เพิ่งแกะกล่องใหม่สำหรับคนที่เพิ่งซื้อใหม่ก็ดูคลิปนี้สั้นดีนะครับก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ